จากสถานการณ์บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยจากลักษณะดังกล่าวได้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยโดยมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนและส่งผลกระทบต่อภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครตามลำดับในระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาส่งผลกระทบใน 29 จังหวัด 78 อำเภอ 164 ตำบล 372 หมู่บ้านทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกว่า 1,793 หลังกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่มีสำนักงานพัฒนาภาค 5 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ในพื้นที่รับผิดชอบที่ได้รับผลกระทบได้ดำเนินการเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดรวมถึงมีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในช่องทางสื่อสารต่างๆและเตรียมความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ก่อนเกิดสถานการณ์และในระหว่างการเกิดสถานการณ์ก็ได้เข้าสำรวจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยและกำลังพลจิตอาสาของหน่วยในการนำสิ่งของเครื่องใช้ทั้งอุปโภคบริโภคเข้าไปมอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนรวมทั้งบูรณาการการช่วยเหลือในการซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนที่เสียหายร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่นซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้พี่น้องประชาชนในยามที่เกิดภัยพิบัติจนสถานการณ์คลี่คลายลงตามลำดับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของชาติของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและตามพันธกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทยลมแห้งแล้วเป็นยังไงคะเป็นวือมาไปต่ำต้นม่วงต้นนั้นขั้นบ่ต่ำต้นม่วงต้นนั้นเฮียนสิเพหลายคนนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่บ้านได้รับความเสียหายมีทหารเข้ามาเห็นทหารเดินเข้ามายายรู้สึกยังไงรู้สึกใจดีปลื้มใจขอบใจเพิ่นอยู่ดอกขอบใจขอบคุณเพิ่นดูบุญหลายเนาะจังได้มาเห็นขอขอบคุณทหารกองทัพไทยมาเฮ็ดบ้านให้